มาดูมะนาวจ้าเพิ่งได้มีมะนาวกับเขาที่บ้านดูสะออนหลายเต็มต้นเลยนี่มีหลายลูกอยู่นะมะนาวน่ะมีนู่นมีนิดนึงแล้วก็นั้นมีอีกลูกหนึ่งอันนี้มีอีกเนี่ยช่วงนี้มีมะนาวเยอะน้องมินนี่ได้มะนาวเยอะเลยอ่ะนี่ต้นมะนาวต้นใหญ่ไหมต้นใหญ่แล้วเนี่ยกำลังออกตรงนี้ก็มีพอได้มีมะนาวกินเนาะเก็บไปนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็กำลังออกเวลาเราลดน้ำเยอะๆมันก็จะมาเยอะๆเลยดูดิโอ้ยสะออนมะนาวดูคนไม่เคยมีมะนาวแค่นี้เอง